อมลงนิดนึงเริ่มด้วยเหมียวเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอเหมียวนี่เลยเหรอคุณสาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปกับโอมาชาครับผมก็ดีใจมากครับผมเพราะว่าจริงๆผมเคยร่วมงานกับทาง Oreo แล้วครั้งหนึ่งนะครับผมครั้งนี้ก็ได้มาอีกรอบหนึ่งแล้วก็มีแบบเวิร์กช็อปการชงมัทฉะแบบน่ารักด้วยแล้วก็แบบว่าได้ใกล้ชิดกับแฟนๆด้วยครับก็อบอุ่นมากๆครับสกิลการทำของเราเป็นยังไงบ้างผมบอกเลยว่า not bad not bad ก็คือไม่แย่ เอาหมายถึงว่าผมชงปุ๊บแล้วก็คือเชฟครับฟองถูกต้องไหมครับเชฟบอกว่าถูกนี่ก็คือได้เลยเขาตอบเอาใจเราเปล่าอันนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ถ้าวัดจากตัวเรารู้สึกว่ามันได้กี่คะแนนจริงๆผมว่าการชงมัทฉะไม่ยากมากคือถ้าเรารู้เทคนิคแล้วเราแบบมีวัตถุดิบดีอะไรเงี้ยก็ชงมาให้อร่อยก็ไม่ยากใช่ครับเราเคยชงมาก่อนไหมเราเคยชงไหมผมเคยลองชงมาก่อนครับผมจริงๆก็ล่าสุดที่ทำก็เคยไปลองเทสรสชาติดูที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ได้ลองชงดูบ้างครับใช่ซึ่งจริงๆแล้วพอชงเสร็จเราคนพบไหมว่าเราสะดวกชงสะดวกสั่งพอได้ทำเนี่ยก็รู้เลยว่าเราสะดวกสั่งใช่เพราะว่าการชงเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเทคไทม์ใช่แต่ว่าจริงๆผมรู้สึกว่าอย่างเมื่อกี้ที่ชงผมรู้สึกว่ามันให้ energy ที่มันมีความเซนคือความแบบสงบอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วเป็นไงบ้างพอพูดถึงเรื่องพวกมันสามารถทำได้หลายเมนูยังไงบ้างจริงผมรู้สึกว่ามันครีเอทีฟมากนะผมรู้สึกว่าความอร่อยของโอริโอด้วยตัวมันเองก็อร่อยอยู่แล้วแต่ว่ามันก็สามารถอัดแอปไปกับอีกหลายๆเมนูอย่างเช่นมัทฉะหรือว่าไอศครีมได้ด้วยเนี่ยก็ดีมากๆครับแต่พอเราโตมากับโอริโอเนี่ยเราเคยเอาไปทำเมนูไหนบ้างจริงๆก็ทำตามโฆษณาเลยปิดชิมครีมจุ่มนมอะไรอย่างเงี้ยใช่ทำอย่างนี้ได้เหรอใช่แล้วก็คือเมื่อก่อนเขาก็กินครีมก่อนกินอะไรก่อนคือผมก็เคยทำตามมาหมดแล้วใช่อย่างเมนูที่ชงวันนี้เป็นไงบ้างก็จะเป็นเอาชงมัทฉะใส่นมแล้วก็จะเป็นเอาครัมส์ของโอริโอไปใส่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่ก็เหมือนด้วยความละมุนของมัทฉะรวมกันกับความหนึบหนับของเนื้อโอริโออะไรเงี้ยครับก็อร่อยหน้าตาเชฟอันให้เต็ม10เราได้ชิมรสชาติอย่างชิมแล้วรสชาติเท่าไหร่กี่คะแนนผมว่าถ้าเต็ม10เนี่ยผมให้10เพราะว่าชงเองชิมเองด้วยใช่ชิมเองด้วยเหรอชิมเองชงเองชิมเองครับไม่เขินด้วยเขินนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรอยากให้ฝากถึงแฟนๆครั้งหน้าถ้ามีกิจกรรมมาร่วมแล้วผมก็ฝากโอริโอไว้กับแฟนทุกคนด้วยนะครับผมเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนก็เติบโตมากับโอริโอแล้วก็เป็นขนมที่อร่อยครับผมก็สามารถมาร่วมเวิร์กช็อปได้อีกถ้ามีครั้งหน้านะครับแต่ทำเรื่องธุรกิจก่อนครับผมมีกี่ธุรกิจในมือแล้วจริงๆก็มี House of Bloom ครับผมแล้วก็ร้านดอกไม้แล้วก็มีMetal Radio ครับใช่แล้วก็ที่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดไปก็เป็นลูมิคาเฟ่ใช่แต่ว่าตัวลูมิเนี่ยก็จะเป็น Under House of Bloom แต่ว่าก็จะเป็นพาร์ทที่ญาติผมทำซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าจริงๆก็มาจากการเริ่มทำเนี่ยก็มาจากฟีดแบ็กของแฟนๆนั่นแหละว่าแบบว่าไปหน้าร้านดอกไม้แล้วอยากให้มีที่นั่งรอหรือว่าแบบมีมุมที่ไว้ถ่ายรูปหรือว่าอยากมาทำเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยผมซึ่งก็มีคุยกันในทีมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเดเวลลอปเป็นตัวคาเฟ่ไปครับเรารับหน้าที่อะไรจริงๆของตัวคาเฟ่เนี่ยก่อนที่จะลอนช์เนี่ยผมก็มีเข้าไปช่วยจัดร้านแบบดูมุมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไปเทสรสชาติใช่แต่ว่าคนที่คือสูตรหรือว่าคนที่ดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่อีกคนหนึ่งที่เป็นลูกพี่ลูกน้องผมเนี่ยใช่ก็คือจะดูตัวคาเฟ่ครับผมใช่ส่วนจริงๆร้านดอกไม้ก็จะอยู่ข้างล่างแล้วก็คาเฟ่อยู่ชั้น2ถ้าใครมีเวลาว่างก็ลองแวะไปชิมมัทฉะได้ครับเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าอร่อยเหมือนกันนะเมนูอะไรคาเฟ่ที่เราเปิดมารู้สึกว่าทำเองแล้วขายรู้สึกว่าได้ผลตอบรับดีเยี่ยมจริงๆผมมาชิมตัวเพียวมัทฉะกับตัวที่เป็นมัทฉะมะพร้าวซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆเพราะจริงๆส่วนตัวผมชอบกินน้ำมะพร้าวแล้วผมรู้สึกว่าพอมันเอามามิกซ์กันแล้วมันละมุนครับผมแล้วก็แบบรู้สึกว่าคนที่เป็นมัทฉะเลิฟเวอร์หรือเป็นสายมัทฉะน่าจะชอบครับแต่พอเราควบหลายกิจการเนี่ยมันมีเวลาแบ่งพาร์ทยังไงบ้างเพราะแต่ละอย่างคนละประเภทกันหมดเลยจริงๆผมรู้สึกว่าอย่างเรื่องร้านดอกไม้หรือตัวแบรนด์เสื้อผ้าคือผมรู้สึกว่ามันใช้เวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันกับตอนนี้ที่ผมกำลังจะออกคอลเลคชั่นใหม่เนาะก็
มีการขยายโปรดักชันรีแบรนดิ้งหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีเทลแล้วเราก็ต้องใช้เวลาในการคุยในการสื่อสารกันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ไม่เยอะเกินไปแล้วก็ยังสามารถแบ่งเวลาได้อยู่ครับส่วนร้านดอกไม้ผมก็มีทีมผมก็รันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการจริงๆก็ที่ผ่านมาก็มีปิดดีลกับทางแบรนด์หรืออะไรไปด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็ไปได้ดีครับผมใช่ ทำไมหันมาทำธุรกิจเยอะขนาดนี้ จริงๆผมรู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่อยากทำอยู่แล้วด้วยครับแล้วผมรู้สึกว่าประกอบกับที่ญาติผมเนี่ยเขาก็สนใจด้านนี้พอดีแล้วเหมือนซัพพอร์ตเกื้อหนุนกัน แล้วก็รู้สึกว่าพอเรามารวมทีมกันแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าจะฟอร์มเป็นแบรนด์ที่โอเคได้อะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยก็ไปอยู่เขาเรียกว่าซอฟต์โอเพนนิ่งแล้วกันก็กำลังเดเวล็อปไปได้ให้มันแบบว่ามั่นคงขึ้นเรื่อยๆครับ คุณประกอบการธุรกิจไหนที่ไปได้ดีที่สุดเหรอ จริงๆผมรู้สึกว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกว่าเอ้ยเราต้องขายได้เท่านี้นะหรือว่าแบบทำยอดได้เท่านี้ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็มาตามแบบว่าคุณภาพผมรู้สึกว่าตอนแรกอะเราก็ทำคอนเทนต์ของตัวเองด้วย แล้วก็อาจจะมีแบบ word of mouth เนาะก็คือลูกค้าเข้ามาแล้วเอ้ยดอกไม้ร้านเราจัดสวยหรือว่ามีความเป็น Pinterest อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็ตรงกับที่เราต้องการให้คน perceive แบรนด์ของเราเลยครับผมใช่ แล้ แล้ว ว ว่า ก็ ดอกไม้หลายคนก็มองว่าอยากให้พี่เอสจัดเอง ครับ ก็ไม่มีคนมาดีเบตเยอะมั้ย จริงๆก็มี DM เข้ามาแต่ว่าจะบอกว่าให้ทางร้านจัดก็ดีนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้จัดเก่งเท่าทีมที่จัดอะไรเงี้ยแล้วก็ผมรู้สึกว่าทีมที่เป็นคนจัดที่ร้านดอกไม้อะผมว่าก็เก่งจริงเพราะว่าช่วงที่ผมแบบว่างๆอะผมก็มีเข้าไปเรียนอย่างล่าสุดที่ไปงานหรือว่าต้องมีไปจัดในงานเนี้ยผมก็เข้าไปเรียนกับทีมเพิ่มแล้วว่าผมต้องมีจัดนะอะไรเงี้ยพี่แบบสอนผมหน่อยเทคนิคอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่ายากสุดก็คือการจัดกระดาษด้วยใช่ครับผมจริงๆดอกไม้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างปัจเจกก็คือเราชอบดอกไหนเป็นดอกหลักดอกไหนเป็นดอกเสริมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแล้วแต่ฟิลเราแล้วก็แล้วแต่ว่าเราดีไซน์เพราะว่ามันค่อนข้างฟรีฟอร์มครับแต่ว่าเรื่องการแบบพับดอกไม้หรือว่าการดีไซน์พับกระดาษหรือการดีไซน์แบบกระดาษอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันที่ทำให้ดอกไม้เราดูดีขึ้นชูขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย เขามองว่าคนสวยจัดดอกไม้ก็ต้องสวยตามคนสวยจัด คือดอกไม้เนี่ยสวยอยู่แล้ว แต่ว่าคนเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งครับ มันก็เลยทำให้ว่าเราก็เลยเลือกจัดปีละครั้ง หรือว่าจัดเฉพาะโอกาสพิเศษ จริงๆผมว่าจัดปีละครั้งไหมผมว่ามันก็อาจจะมีโอกาสได้จัดมากกว่าปีละครั้งแหละ อ๋อเพราะมันมีหลายโอกาส ใช่ครับผม อย่างเช่นคอนเสิร์ตใหญ่ อ่า เพราะเห็นแต่ตัวนี้เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ ก็คิดไว้ว่านี่เดี๋ยววันเกิดผมก็จะจัดให้ตัวเอง ซื้อดอกไม้ให้ตัวเองอย่างนี้เหรอ ใช่ แล้วก็จัด ต้อง ให้ กี่ดอก ตั ต้ ว องกี่ดอกถ้าซื้อให้ตัวเองบอกเผื่อไว้ถ้าต้องจัดให้ตัวเองต้องกี่ดอก จริงๆกี่ดอกก็ได้ขอให้ได้เถอะเออ เอาแค่ดอกไม้อย่างเดียวใช่ไหมอย่างอื่นไม่เอา เอาอะไรจะให้อะไรก็เอา แล้วของเราต้องสีอะไรอ่ะ ตอนที่เคยจัดมาสีน้ำเงินแล้วก็เป็น แล้วอันนี้ของเราต้องสีอะไรอ่ะ จริงๆผมว่าผมไม่ได้ติดเรื่องสีเลย ใช่ผมรู้สึกว่าดอกไม้แบบมันสวยหลายแบบมากๆคือผมรู้สึกว่าบางช่อจัดมาแล้วผมเห็นว่าอุ้ยผมก็ดีแบบอันนี้สวยนะอันนี้สวยนะอะไรเงี้ยใช่เพราะผมรู้สึกว่าจริงๆดอกไม้มีหลายชนิดมากหลายแบบการจัดมาก คือพอได้มาทำจริงๆผมรู้สึกว่าแบบมันกว้างมากกว่าที่เราเห็นอีกเลยครับใช่ ก็คืออยู่คนจัด ใช่ครับ ซึ่งความหมายก็ต้องสำคัญเพราะว่าแต่ละดอกก็มีสื่อถึงแต่ละความหมาย ใช่ครับผมแต่ว่าจริงๆถามคนที่จัดดอกไม้จริงๆบางดอกเขาก็ไม่รู้ชอบเขาก็ไม่รู้ความหมายนะแต่ว่าเขาก็บอกว่าดอกนี้เอามาเพื่อแบบมาแซมให้ดอกมันคอมพลีทขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ หรือเขาไม่กล้าซื้อให้หรือเปล่าเพราะว่าทุกวันที่เราเป็นเจ้าของร้านดอกไม้ไง ต้องลองดูครับต้องลองดู ถ้าเขาจัดเองนี่รับไหม เขามีสกิลด้านนี้มั้ย วันก่อนก็ลองให้เขาจัดอยู่ในงานวันก่อนเนี่ยก็จัดได้นะ เอ้ย จ่ายเป็นค่าอะไร อะไรนะครับ จ่ายเป็นค่าตัวยังไงถ้าไปให้ไปช่วยงานเนี่ย แล้วแต่เขาเรียกเลยครับ จริงเหรอ ใช่ เขาเรียกเป็นแบบว่าหุ้นส่วนร้านอะไรอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ โอ้อันนั้นอาจจะต้องคุยกับผู้นส่วนคนอื่นด้วยแต่ว่าวันเกิดเนี่ยเดี๋ยวจะ I buy myself flower นะ อยากให้เห็นรีแอคหลังกล้องมาก อ่ะให้ตัวเองย้ำอีกทีว่าร้านอยู่ตรงไหน อะไรยังไง ครับ บ้า ผ ง มก็จริงๆร้านเนี่ยจะอยู่ข้างในตลาดอินดี้ทองหล่อครับผมก็คือขับเข้ามาปุ๊บก็คือเจอลานจอดรถก็คือจะเข้าไปอีกนิดนึงครับใช่
เปิดกี่โมงอะไรยังไง เปิดกี่โมงผมรู้สึกน่าจะประมาณจริงๆค่อนข้าง flexible แล้วแต่ออเดอร์แล้วแต่ความจริงๆคือถ้าสมมติว่าลูกค้าแจ้งมาก่อนว่าอยากได้ด่วนวันนี้นะอะไรเงี้ยบางทีพนักงานเข้าร้านเร็วขึ้นครับใช่ แล้วคาเฟ่อะ คาเฟ่จะเปิดเช้าหน่อยแล้วก็ปิด4 โมงครับใช่ ไม่แบบ แบรนด์เสื้อผ้าตอน คอล นี้ เลคชั่นใหม่จะออกมาแล้วแบบ คอลเลคชันใหม่จริงๆบอกแฟนๆแล้วแหละว่าจะออกมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วก็เริ่มมาเดือนนี้ คิดว่าน่าจะประมาณปลายเดือนนี้ครับผมจริงๆมีปัญหานิดหน่อยเรื่องการสื่อสารกันอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าอยากให้มันพร้อมที่สุดก่อนที่เราจะลองออกมาครับผมก็เลยคิดว่าปลายเดือนนี้น่าจะได้เห็นกันครับก็อาจจะเป็นไอใหม่ๆที่แฟชั่นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเหมาะกับซัมเมอร์แน่นอน ก็อยากให้ทุกคนใช่เหมาะซัมเมอร์แน่นอนอยาก มาแล้ว หรอ เรามีเซนไหมถ้าเราพูดเรามีเซนไหม แค่ต้องเดินออกไป อ๋อไม่จริงๆซัมเมอร์ที่ผมหมายถึงเป็นซัมเมอร์ที่ยุโรปครับ อ๋อ ช่วง อะไรดี ไม่อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นก่อนเราก็ไปที่ยุโรปเพราะว่าอากาศญี่ปุ่นมันกำลังเออ อย่างนี้นี่เอง ช่วงซัมเมอร์เนี่ยไฮซีซั่นที่ยุโรปจะเป็นเดือน6เดือน7เดือน8 ที่ผ่านมาที่ติดสงกรารอยู่ คอลเลคชั่นนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเจ้าของ จริงๆคอนเซปต์ของคอลเลคชันนี้ก็คือจะเป็นเวสต์โคทครับเวสต์โคทที่อเมริกา เพราะว่าจากที่คอนเซปต์ก็คือตอนนั้นที่เราบอกว่าเคยไป LA แล้วเราชอบซันเซ็ตอะไรเงี้ยแล้วก็คือเป็นคอนเซปต์ในการถ่ายโฟโต้ชูตด้วย แต่ว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้ฟิกว่าแบบซัมเมอร์ต้องถ่ายต้องใช้แค่ช่วงซัมเมอร์อย่างเดียวคือผมรู้สึกว่าอยากให้คนที่รู้สึกว่าถ้าเราอยากไปซัมเมอร์เดสติเนชันอยากไปทะเลหรือว่าอยากไปที่มันอากาศร้อนไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามอ่ะอยากให้นึกถึงพีซในคอลเลคชันนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าที่ทำออกมาก็คือตั้งใจว่าให้ทุกคนใส่ไปทะเลใส่ไปพักผ่อนอะไรเงี้ยครับผมใช่เพราะว่าก็อาจจะบางหรือว่าก็อาจจะมีดีเทลที่ไม่เหมาะกับความเป็นซัมเมอร์ครับใช่ ซึ่งในเมืองไทยก็ใส่ได้ อะไรนะครับ บางๆก็ใส่ได้ ใส่ได้หมด ถ้าใจ ใส่ รั เล่นสง บ กรานต์ได้ไหมคะ ใส่เล่นสงกรารก็ได้แต่ว่าอาจจะบางไปอ่า อยากให้ใส่ ใช่อยากให้ใส่ โปรโมทสินค้าไงว่าถ้าเรา ต้อง ค เป็น น พรี ข เซ นาด นเต ไห อน ร์สินค้าไง อ๋อคิดว่าเป็นชิ้นที่ได้หยิบมาใส่ตลอดอยู่แล้วครับต่อให้เป็นคอลเลคชันปีนี้ก็ปีหน้าสงกรานต์อาจจะหยิบมาใส่อีกได้อะไรอย่างงี้ รอดู ได้ ถามเรื่องที่ไปต่างประเทศมา ครับผม เกิดการคนรุมล้อม ครับ เป็นไงบ้างกับเหตุการณ์ในคลิปที่เรานิ่งมาก คือผมตลกมากคือภาพออกไปเหมือนผมเหมือนเป็นโดนจับ เหมือน กุม โดนรวบที่สนามบิน ใช่แต่ว่าก็ต้องขอบคุณทีมกาดแล้วก็พี่โก้ครับผมที่แบบว่าปกป้องนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆผมได้ฟังสัมภาษณ์ของภูวินแล้วแหละก็คือ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเนาะแล้วก็รู้สึกว่าคนที่รักเราหรือคนที่ไม่ได้ทำอ่ะก็คิดว่าเป็นห่วงเราผมก็รู้สึกว่ารับรู้ได้ถึงแฟนคลับที่เป็นห่วงแล้วก็เลยออกมาไลฟ์คือนะว่าผมแบบไม่ได้เป็นอะไรนะอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆทีมก็ดูแลผมปกป้องผมอย่างเต็มที่ครับผมใช่ซึ่งผมรู้สึกว่า อย่างที่ภูวินได้บอกไปแหละว่า คนที่ฟังตอนนี้ก็คือไม่ใช่คนที่ทำแล้วคนที่ทำก็ไม่ได้จะมาฟังอยู่แล้ว ใช่ครับผมก็รู้สึกว่าอยากให้มี awareness กว้างขึ้นแล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าจริงๆตรงนั้นอ่ะค่อนข้างอันตราย คือมีผู้โดยสารท่านอื่นในสนามบินด้วยที่แบบว่าโดนเบียดหรืออะไรไป แล้วก็รู้สึกว่ามันมีจุดที่แบบเป็นบันไดเลื่อนอะไรเงี้ยก็คือถ้าเหมือนแบบทีมเขาโฮไม่อยู่มันอาจจะแบบเกิดอันตรายได้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นครับใช่ อย่างว่าตอนออกจากเครื่องมันมีความเตรียมพร้อมขนาดไหนสำหรับตัวเรากับผู้จัดการ จริงๆผมไม่เคยเจอแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะเจอหนักแบบตอนที่รอบที่ล่าสุดนะครับเพราะว่าเห็นแล้วแหละว่าปอนวิ่งคือ ที่คลิปก่อนหน้านั้นที่ก่อนวันไปก็เห็นของปอนแล้วอะไรเงี้ยคือจริงๆผมก็ใส่รองเท้าวิ่งไปเนาะวันนั้น แต่ว่า เราเตรียมพร้อมเลยเหรอ just in case เผื่อไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าเผื่อฉุกเฉินหรืออะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าคือผมก็รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้เจอหนักเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เซอร์ไพรส์มากที่ตั้งแต่ที่สนามบินเลย แล้วก็รู้สึกว่าโอเค ตอนแรกถ้าเราเดินออกไปเราก็ไฮปกติเขาก็เวลคัมอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนพอเลยจุดที่มันเป็นบาริเคดไปก็รู้สึกว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วแล้วเหมือนพอเดินไปอีก ก็เริ่มเบียดหนักขึ้นอะไรเงี้ยครับผมใช่แต่ว่าก็ผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดแหละแต่ว่าก็โชคดีครับที่เป็นแค่ที่สนามบินเพราะว่าอย่างผมเนี่ยโรงแรมหรือพื้นที่ส่วนตัวข้างนอกอะไรเงี้ยก็ไม่เจอแล้วใช่ครับผมรู้สึกว่าอาจจะมีแมสเซจออกไปแล้วอาจจะแบบรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ที่ ใช่ คิดนั้นเราคิดอะไรอยู่ ตอนที่โดนพิการมาประกบแล้วก็ จริงๆผมเป็นห่วงคนอื่นที่ ใช้บริการ คนในสนามบินด้วย เพราะว่าเห็นเลยว่าแบบมีคนที่โดนลากกระเป๋ามาแบบ
อยู่บนโทรศัพท์แล้วไม่เห็นจริงๆว่ามีแบบกลุ่มคนมาอะไรเงี้ยก็แบบโดนเบียดไปอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆผมก็รู้สึกผิดนิดนึงแต่ว่าก็จริงๆส่วนตัวผมไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็อยากบอกให้แฟนคลับทุกคนแบบว่าสบายใจว่าไม่ได้รับบาดเจ็บหรืออะไรเงี้ยจะเป็นคนที่ทำนั่นแหละบาดเจ็บ เพราะว่าก็เห็นว่าชนเสาหรือว่าโทรศัพท์ตกอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าจริงๆมันไม่ได้มีอะไรดีเลยอะทั้งคนที่โดนถ่ายแล้วก็คนที่ถ่ายอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผู้ที่ออกไปอ่ะคือมันก็ไม่ได้แบบว่าหน้าหวีดหรืออะไรขนาดนั้นผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ต้องถ่ายก็ได้อะไรเงี้ยครับใช่ เหมือนในภาวะตอนนั้นเรารู้สึกแบบกังวลความปลอดภัยไหมเพราะว่าคนจำนวนมากเนาะ ไม่รู้มาจากมุมไหน จริงๆผมอ่ะไม่ได้กังวลของตัวเองขนาดนั้นเพราะผมรู้สึกว่าโอเคเราดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้วทีมเราก็อย่างพี่โก้อย่างเงี้ยก็แบบคนที่ใช่คนที่ผมเยอะมาก แล้วก็แต่ผมเป็นห่วงคนที่ได้รับผลกระทบหรือว่าแบบคนที่มาถ่ายเงี้ยเขาไม่ได้ดูทางเลยแบบบางทีก็เดินชนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าก็อยากให้ดูแลตัวเองกันดีกว่าครับผมใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเรามาเจอกันในงาน หรือว่ามาเจอกันตามสถานที่ที่แบบเป็นออฟฟิเชียลผมรู้สึกว่าเราเจอกันแบบสบายใจ แล้วผมก็ให้โมเมนต์กับทุกคนเต็มที่แล้วมันก็เป็นแบบความสบายใจของทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเราก็ได้เจอกันบ่อยนะช่วงเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าคิดถึงก็มาเจอกันในที่ที่ควรจะเจอดีกว่าครับ ตัวเราว่าไงว่าไงบ้าง อะไรนะครับ ตัวเราว่าไง วันนั้นน้องติดงาน ใช่ก็ ไม่ก็เห็นภาพแล้วเขาว่ายังไงบ้างได้ความรู้สึกเขาเห็นภาพแล้วแต่เป็นห่วง รู้ นะ อยู่แล้วแหละว่าเขาติดงาน ใช่แต่ว่าเขารู้อยู่แล้วว่าผมดูแลตัวเองได้ใช่ เขาบอกไหมเขาบอกไหม ก็คงเป็นห่วงแหละครับ เขามีเช็คไหมต้องมาถามไหมพี่ได้เลย เจ็บตรงไหนไหมเจ็บตรงไหน น่าจะมีถามผ่านทีมมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ แล้วผ่านเราเองไม่มีทองทำแล้ว แล้วพอวันกลับเราต้องเพิ่มมาตรการการรักษาของเราเพิ่มขึ้นเลย จริง ๆ วันกลับผมว่ามันน่าจะยากเพราะว่าตอนที่เดินเข้ามาครับมันต้องมีคนที่เป็นคนที่มีตั๋ว ก็เลยคิดว่าน่าจะแบบปลอดภัยกว่าอะไรเงี้ยนะคนน้อยกว่าด้วยอะไรเงี้ยใช่ ถ้าวันกลับก็ไม่ได้เจออะไรที่แบบ ไม่เจอครับ หรือว่าผมว่าอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าแบบ หรือว่ามีท็อปิกนี้ออกไปอะไรเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่ควรทำก็เลยไม่มาแล้วอะไรเงี้ยใช่ผมว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้อะไรเงี้ย แต่ข้างหน้าถ้ามีจะต้องไปทำงานที่ต่างประเทศต้องมีความเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับตัวเรา จริงๆผมว่าเราก็ป้องกันตัวเองนะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็อาจจะบอกว่าเตรียม ร่างกายให้พร้อม ร่างกายให้พร้อมไม่เจ็บไม่ป่วยครับ ใช่ วันนี้คือถ่ายซีรีส์ ตอนนี้ถ่ายซีรีส์อยู่ครับถ่าย2เรื่องครับผม ซีรีส์กับซ้อมคอนเสิร์ต ใช่2 LL ด้วย ถามวันนี้ดีกว่า วันไหนนะ วันนู้นไงจะออกงาน อ๋อ เพราะว่าเรื่องซีรีส์ ครับผม ถ้าคอนเสิร์ตเขาต้องขึ้นคู่กัน ใช่ ญี่ปุ่นโอเคนะคะ เป็นอากาศดีไหม เอาทักทายแบบญี่ปุ่นมาเผื่อคนญี่ปุ่น เมื่อกี้ทำอยู่ อ๋อคนนี้ชื่อว่า เดินทางก่อนไม่ อ่ะพี่เอ็นปะ คนนี้ชื่อว่าผมรู้แค่นี้ครับ ฝากอะไรคิดถึงอะไรคนญี่ปุ่นไหมคะที่อยู่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนี่ไหม คิดถึงครับคิดถึงแฟนๆชาวญี่ปุ่นก็คือเราเพิ่งเจอเพิ่งไปมีแฟนมีที่ญี่ปุ่นมาเมื่อเดือนมกราครับผมใช่ แค่นี้ แค่นี้เลยคนที่ญี่ปุ่น แล้วคนที่อยู่กำลังอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยคนใดที่กำลังอยู่ญี่ปุ่นเลย คนที่ญี่ปุ่นก็โอยาซึมินาไซฝันดีนะครับ เมื่อกี้บอกพี่ได้แค่นี้ แหมพอพูดฝันดีเนี่ยพูดได้เลยนะ อ่ะสุดท้ายทำท่าแมวจบให้พี่หน่อยทำท่าแมวตั้งกล้องทำท่าแมวแล้ว เอาแมวแบบที่มี เอาแมวทุกมุมเลย เอาแมวแบบที่มันมีคนที่ค่ายอยู่ด้วยอ่ะ เฮ้ยไงอ่ะ ไม่รู้ตอนที่ตอนมีคนค่ายอยู่ด้วยจะทำไงล่ะ ก็ท ในคันได้ไม่ได้ในคันแปดคือ ำโอ้จะได้คันเลยเหรอครับอ๋อ แมวเมียชา เรียบร้อยแล้วเหรอครับ แม่น้องโตอินเสิร์ตกับลูก พี่ชายจ๋าฝาก ลงเลยลงเลยลงเลย ไม่ได้ใน